วันนี้มาพบกับโอปอลในช่องโอปอลนัสกับสกุชชี่กันอีกเช่นเคยค่ะถ้าได้ยินเสียงข้อความก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่ามีคนส่งเมสเซจอะไรมาก็ไม่รู้โอเคแล้ววันนี้โอปอลมีสุดไม่ใช่มีสุดมีแขกสุดพิเศษค่ะนั่นก็คือมาโดเรมอนอะไรล่ะโดเรมอนอยู่นี่มีโดเรมอนมาเร็วๆเข้ากล้องก่อนนี่หนักจังน้องใบเตยคนเดิมน้องใบเตยค่ะพูดสิน้องใบเตยค่ะแนะนำตัวสวัสดีค่ะพูดสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเดี๋ยวทำมือแบบสวัสดีค่ะให้เลยเดี๋ยวค่อยเก็บสวัสดีค่ะจ้าหนูชื่อเด็กหญิงชื่อปะว่าวันดีขอนดูเล่นน้องใบเตยค่ะยีน้องใบเตยใส่หัวกวางสิโอเคสวยไปเก็บมาไปเก็บได้เป็นไรโอ้แป๊บนึงโอเคนะคะก็วันนี้เราจะมาทำ10 ลำดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะก็4i ก็คนสร้างเลยนะอย่าเล่นโอเคเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยโอเคเดี๋ยวมาดูลำดับที่10กันเลยนะคะโอเคลำดับที่10ของเรานะคะจะเป็นนี่ค่ะซาลาเปาของคิวตี้นะคะนี่แล้วสีนี้นะและของใบเตยชิ้นไหนเร็วๆของใบเตยนี่ลำดับที่10ของใบเตยมาโชว์กล้องไม่ต้องเอานี้โชว์วางไว้ก่อนโชว์นี่ลำดับที่10ของใบเตยบีบให้บีบให้เขาดูหน่อยโชว์ก่อนโชว์หน้าตามันนี่ลำดับที่10ของใบเตยนะคะเป็นของไม่แท้ต่อไปลำดับที่9นะคะของเราก็จะเป็นมินิเบจอนะส่วนของใบเตยจะเป็นจัมโบ้พีชไอบูมใบเตยชอบเป็นลำดับที่9นะคะโอเคต่อไปลำดับที่8ของเราก็จะเป็นปอมแฮมสเตอร์นะต่อไปลำดับที่8ของใบเตยนะคะจะเป็นนี่ซิกแพคนะคะโอเคต่อไปลำดับที่7ของโอปอลนะคะจะเป็นนี่เลยซิกแพคของอีลิปสีเข้มนะแล้วของโอปอลค่ะแล้วของใบเตยลำดับที่7ของใบเตยจะเป็นอันนี้นี่ก็คือเด็กมันไม่รู้เรื่องค่ะก็จะแบบอาจจะชอบไม่เหมือนเรานะคะต่อไปลำดับที่6ของเราจะเป็นสโนวี่ไอบูมนะคะนะลำดับที่6ของใบเตยจะเป็นโดนัทนะคะโอเคใบเตยถ่ายคลิปด้วยใบเตยโมแต่เล่นอะไรไม่รู้ดูเล่นนะมั่วไปหมดเลยโอเคต่อไปลำดับที่5ของเรานะคะจะเป็นนี่สับปะรดชวานมสโลชอบมากลำดับที่5ของใบเตยจะเป็นอันนี้นะคะต่อไปลำดับที่4ของเรานะคะจะเป็นนี่ค่ะช็อกโกแลตแบนนาน่านะคะเอาโยนทิ้งทำไมนี่เอาออกมาก็ได้แล้วของใบเตยนะคะจะเป็นอันนี้ไอศครีมต่อไปลำดับที่3นะคะของเราจะเป็นสตรอเบอรี่ไอบูมสีสดมากอะค่ะต่อไปลำดับที่3ของใบเตยเป็นอันนี้นะคะแอร์แคลร์ใช่ไหมใบเตยใช่ไหมมาโชว์กล้องหน่อยเร็วๆไม่ต้องมาอีกนะ
มาโชว์กล้อง ก่อนไม้เจ๊ ในกล้องสีสดมากแต่พอจริงๆสีมันแบบไม่สดอะสีมันออกมืดๆต่อไปลำดับที่สองค่ะจะเป็นเคโกะเอายาม่านะคะของเรา และของใบเตยจะเป็นอันนี้นะคะ Flower Hello Kitty ต่อไปลำดับที่หนึ่งนะคะจะเป็นจัมโบ้พีชอันนี้ไม่เคยมีอันไหนมาทำร้ายจัมโบ้พีชไปได้ค่ะเพราะว่าคือจัมโบ้พีชครองลำดับที่หนึ่งมาเยอะอยู่นะมั้งแล้วก็ของใบเตยลำดับที่หนึ่งจะเป็นอันนี้นะใบเตยชอบแต่ของใบเทสนะคะของแท้ใบเตยไม่ค่อยชอบนี่อุ๊ยเก็บเงินได้1 บาทโอเคก็หมดไปแล้วนะก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย